มื่อพูดถึงเรื่องราวลึกลับในเอเชียหลายคนอาจจะนึกถึงตำนานผีญี่ปุ่นหรือเรื่องเล่าขนหัวลุกจากเกาหลีแต่ในประเทศจีนนั้นก็มีเรื่องราวประหลาดที่ยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ในค่ำคืนอันหนาวเหน็บของวันที่ 14 พฤศจิกายน ปี 1995 ณ มหานครปักกิ่งเหตุการณ์ประหลาดได้เกิดขึ้นบนรถโดยสารประจำทางสาย 375 เส้นทางจากหยวนหมิงหยวนสู่เซียงซานเหตุการณ์นี้สร้างความสะพรึงกลัวให้กับชาวปักกิ่งกลายเป็นหนึ่งในตำนานเมืองที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในประวัติศาสตร์จีนร่วมสมัยเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคืนนั้นได้กลายเป็นตำนานปริศนาที่ยังคงค้างคาใจผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้ด้วยหลักฐานที่ขัดแย้งกับความเป็นจริงและคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ1. รายละเอียดของเหตุการณ์ในตำนานที่เชื่อว่าเกิดขึ้นเรื่องราวเริ่มต้นเมื่อรถประจำทางเที่ยวสุดท้ายของวันออกเดินทางพร้อมพนักงานขับรถและพนักงานเก็บค่าโดยสารหญิงท่ามกลางสายลมหนาวที่พัดกระโชกและความมืดมิดของถนนที่ทอดยาวระหว่างทางมีผู้โดยสารขึ้นมาเพิ่มเติมประกอบด้วยหญิงชราชายหนุ่มและคู่รักวัยรุ่นบรรยากาศเงียบสงบจนกระทั่งรถจอดรับผู้โดยสารกลุ่มสุดท้ายในความเงียบของค่ำคืนมีเพียงเสียงเครื่องยนต์และลมหนาวที่พัดผ่านชาย3คนแต่งกายชุดราชวงศ์ชิงขึ้นมาบนรถโดย2คนพยุงอีกคนที่ดูอิดโรยไว้ตรงกลางใบหน้าของพวกเขาซีดขาวผิดปกติเสื้อผ้าโบราณที่สวมใส่ดูเก่าและมีกลิ่นอับชื้นสร้างความหวาดหวั่นให้กับผู้โดยสารคนอื่นแม้พนักงานเก็บค่าโดยสารจะพยายามปลอบว่าพวกเขาอาจจะเป็นนักแสดงละครที่เพิ่งเลิกงานขณะที่รถเคลื่อนตัวไปตามเส้นทางหญิงชราสังเกตผู้โดยสารทั้ง3คนอย่างต่อเนื่องหลังจากผ่านไปสักพักคู่รักหนุ่มสาวลงจากรถที่ป้ายต่อมาบนรถเหลือเพียงหญิงชราชายหนุ่มพนักงานขับรถพนักงานเก็บค่าโดยสารและชายแปลกหน้าทั้ง3คนจู่ๆหญิงชราก็ลุกขึ้นและเริ่มกล่าวหาชายหนุ่มที่นั่งข้างหน้าว่าเขาขโมยกระเป๋าสตางค์ของเธอแม้ชายหนุ่มจะแย้งว่าเขานั่งอยู่ข้างหน้าจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะขโมยกระเป๋าพนักงานเก็บค่าโดยสารพยายามอธิบายกับหญิงชราว่าชายหนุ่มไม่น่าจะขโมยกระเป๋าและกระเป๋าอาจจะหล่นอยู่ที่ไหนสักแห่งแต่หญิงชราก็ไม่ยอมฟังและเรียกร้องให้ทั้งคู่ลงจากรถในป้ายต่อไปเพื่อที่จะไปสถานีตำรวจเมื่อลงจากรถมาแล้วชายหนุ่มโกรธและบ่นว่ารถเที่ยวสุดท้ายของเขานั้นออกไปแล้วแต่หญิงชรากลับบอกว่าที่นี่ไม่มีสถานีตำรวจและเธอไม่ได้ลงรถเพื่อพาเขาไปแจ้งความแต่ว่าเพื่อช่วยชีวิตของเขาต่างหากเมื่อชายหนุ่มถามว่าเกิดอะไรขึ้นหญิงชราเล่าว่าผู้โดยสารทั้ง3คนนั้นดูแปลกประหลาดเธอสังเกตพวกเขาตลอดเวลาและเมื่อลมพัดผ่านเธอเห็นว่าพวกเขาไม่มีขาพวกเขาไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นวิญญาณทั้งคู่จึงไปแจ้งเรื่องนี้ที่สถานีตำรวจแต่ตำรวจไม่เชื่อและไม่รับแจ้งความจนกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้นมีรายงานว่ารถสาย 375 พร้อมพนักงานขับรถและพนักงานเก็บค่าโดยสารนั้นหายตัวไป 2. ปมปริศนาที่ไม่มีคำอธิบายเมื่อเวลาผ่านไป2วันเจ้าหน้าที่พบรถโดยสารคันดังกล่าวจมอยู่ในอ่างเก็บน้ำเมียนยุนห่างจากจุดหมายปลายทางไปถึง100กิโลเมตรพร้อมกับศพจำนวน5ศพซึ่งในจำนวนนั้นคือพนักงานขับรถและพนักงานเก็บค่าโดยสารข้อมูลในส่วนนี้แตกต่างกันไปในหลายแหล่งครับบางแหล่งก็เขียนว่ามีการพบศพทั้งหมด3ศพคือพนักงานขับรถและพนักงานเก็บค่าโดยสารและศพชายที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้แต่มีปริศนาที่ไม่สามารถอธิบายได้หลายประการทั้งสภาพศพที่เน่าเปื่อยผิดปกติสำหรับระยะเวลาเพียง2วันและการพบเลือดในถังน้ำมันแทนที่จะเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงเจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์ที่เข้าตรวจสอบต่างประหลาดใจกับสภาพของศพเพราะแม้จะเป็นช่วงฤดูร้อนการเน่าเปื่อยก็ไม่ควรรวดเร็วถึงเพียงนี้และจากหลักฐานการชันสูตรก็ไม่พบว่ามีการจงใจทำลายศพยิ่งไปกว่านั้นการที่พบเลือดในถังน้ำมันยิ่งเป็นปริศนาที่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้เพราะไม่มีร่องรอยการงัดแงะหรือการเปิดถังน้ำมันแต่อย่างใด 3. การสืบสวนของตำรวจและข้อค้นพบเหตุการณ์เริ่มต้นเมื่อเช้าวันที่15พฤศจิกายนเจ้าหน้าที่สถานีขนส่งเสียงซานพบว่ารถไม่ได้มาถึงปลายทางแต่ก็มีรายงานว่าพบเห็นรถคันดังกล่าวครั้งสุดท้ายที่ป้ายที่4ก่อนจะถึงจุดหมายเมื่อเจ้าหน้าที่ขนส่งได้เข้าแจ้งความรถหายตำรวจได้นึกถึงคำให้การของหญิงชราและชายหนุ่มที่ให้การไว้เมื่อคืนที่ผ่านมาจึงเรียกทั้งคู่มาสอบปากคำเพิ่มเติมจากนั้นข่าวการหายไปของรถสาย375
แพร่กระจายไปทั่วปักกิ่งอย่างรวดเร็วและ2 วันต่อมาเจ้าหน้าที่ก็พบจุดเกิดเหตุตำรวจได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดทุกตัวตามเส้นทางที่นำไปสู่อ่างเก็บน้ำซึ่งมีการติดตั้งไว้อย่างครอบคลุมทุกเส้นทางเข้าออกแต่กลับไม่พบภาพรถโดยสารคันดังกล่าวเลยราวกับว่ารถคันนี้หายตัวไปจากโลกแห่งความเป็นจริงนอกจากนี้ระยะทาง100 กิโลเมตรจากจุดสุดท้ายที่มีผู้พบเห็นรถจนถึงจุดที่พบศพนั้นไม่สมเหตุสมผลกับปริมาณน้ำมันที่เหลืออยู่หลังจากการเดินรถมาทั้งวัน 4. เส้นทางรถเมล์กับภูมิศาสตร์ของความเชื่อเส้นทางเดินรถจากหยวนหมิงหยวนหรือพระราชวังฤดูร้อนเก่ามุ่งหน้าสู่เสียงซานนั้นเป็นเส้นทางที่ทอดผ่านพื้นที่เปลี่ยวห่างไกลซึ่งในคืนที่เกิดเหตุความเงียบสงัดปกคลุมไปทั่วบริเวณมีเพียงเสียงเครื่องยนต์ของรถโดยสารที่ดังแว่วมาเป็นระยะและไม่พบรถคันอื่นๆบนท้องถนนเลยเสียงซานนั้นเป็นที่รู้จักในฐานะสถานที่ที่มีวัดวาอารามอันสงบร่มรื่นและมีทิวทัศน์ที่สวยงามโดยเฉพาะในฤดูใบไม้ร่วงซึ่งตัดกับความวุ่นวายของชีวิตในเมืองปักกิ่งอย่างสิ้นเชิงความแตกต่างอย่างสุดขั้วนี้ยิ่งเพิ่มความรู้สึกน่าขนลุกให้กับเส้นทางเดินรถสาย 375 ตามความเชื่อของชาวจีนพื้นที่เช่นนี้เชื่อว่ามักจะเป็นจุดที่เป็นเส้นแบ่งระหว่างโลกของคนเป็นและคนตายซึ่งเขตแดนระหว่าง2 โลกนี้มักจะเชื่อมโยงได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะในยามค่ำคืน 5. ความแตกต่างของเวอร์ชั่นการเล่าเรื่องราวของรถเมล์สาย 375 ได้รับการเล่าขานในหลายรูปแบบแต่ละเวอร์ชันนั้นมีรายละเอียดที่แตกต่างกันออกไปบางเวอร์ชันเล่าว่าผู้ที่สังเกตเห็นความผิดปกติบนรถคือหญิงชราในขณะที่บางเวอร์ชันกลับระบุว่าเป็นชายชราแม้แต่หมายเลขรถประจำทางเองก็มีการกล่าวถึงแตกต่างกันออกไปนอกจากสาย 375 ยังมีการพูดถึงสาย 302 330 331 333 และ 347 แต่ว่าทุกเวอร์ชันนั้นล้วนมีจุดร่วมเดียวกันก็คือเป็นรถเที่ยวสุดท้ายในยามค่ำคืนความแตกต่างที่น่าสนใจอีกประการคือจำนวนศพที่พบในรถบางเวอร์ชันก็ระบุว่าพบเพียง3 ศพซึ่งประกอบไปด้วยพนักงานขับรถพนักงานเก็บค่าโดยสารและชายนิรนามอีก1 คนในขณะที่บางเวอร์ชันกลับระบุว่าพบถึง5 ศพอย่างไรก็ตามทุกเวอร์ชันนั้นล้วนตรงกันในประเด็นสำคัญนั่นคือสภาพศพที่เน่าเปื่อยผิดปกติสำหรับระยะเวลาเพียง48 ชั่วโมง 6. การตีความเชิงวิทยาศาสตร์กับความเชื่อท้องถิ่นในความเชื่อดั้งเดิมของชาวจีนเดือน 7 ตามปฏิทินจันทรคติเป็นที่รู้จักกันในนามกุยเย่หรือโกสมันซึ่งเชื่อว่าเป็นช่วงเวลาที่ประตูสวรรค์และนรกเปิดออกอนุญาตให้วิญญาณและพูดผีสามารถเยี่ยมเยือนโลกมนุษย์ได้แต่แม้เหตุการณ์ของรถเมล์สาย 375 จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนซึ่งไม่ใช่ช่วงเดือนผีแต่ความเชื่อนี้สะท้อนให้เห็นถึงรากฐานทางวัฒนธรรมที่ฝังลึกในสังคมจีนที่มีมุมมองและความเข้าใจต่อปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติเหตุการณ์นี้ได้กลายเป็นตำนานเมืองที่ได้รับความนิยมสูงสุดในบรรดาตำนานทั้งหมดและแม้จะมีการเล่าที่แตกต่างกันไปในหลายเวอร์ชั่นแต่เรื่องราวนี้อาจจะมีที่มาจากเหตุการณ์จริงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเหนือธรรมชาติหรืออาจเชื่อมโยงกับคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นจริงในปักกิ่งเรื่องเล่านี้ได้แพร่กระจายผ่านรายการวิทยุยามดึกรายการโทรทัศน์และมีการเล่าโดยนักร้องชื่อดังอย่างหนาอิงในรายการโทรทัศน์ที่ไต้หวันในช่วงทศวรรษที่ 1990ปัจจุบันชาวปักกิ่งหลายคนยังคงรู้สึกหวาดกลัวเมื่อต้องพูดถึงเหตุการณ์รถเมล์สาย 375 เรื่องราวนี้ยังคงเป็นปริศนาที่ไม่มีใครสามารถไขได้จนถึงทุกวันนี้ครับ